สวัสดีค่ะที่นี่เรื่องเล่าจากเราคิดวันนี้มาชวนคิดชวนคุยกันเรื่องหัวร้อนปัจจุบันจะเห็นได้บ่อยขึ้นตามข่าวในทีวีอธิบายก่อนนะคะหัวร้อนคือคำที่เราใช้เรียกกับคนที่มีอาการโมโหหรือโกรธเมื่อเกิดความหงุดหงิดเจ็บปวดรำคาญผิดหวังไม่พอใจไม่ได้ดังใจหรือไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการซึ่งอาการหัวร้อนเป็นเรื่องปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้กับมนุษย์ทุกคนอาการหัวร้อนมีมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ละบุคคลบางคนมีอาการหัวร้อนไปซะทุกเรื่องถ้ามีอะไรไม่ได้ดังใจบางคนเล่นเกมแล้วแพ้เพราะถูกขัดจังหวะด้วยคนข้างๆก็เลยหัวร้อนเก็บความโกรธหัวร้อนไว้ไม่อยู่ขว้างที่เล่นเกมทิ้งซะงั้นบางคนขับรถถูกบีบแตรใส่หรือขับเฉียดหน้ากันนิดเดียวก็เป็นเรื่องปาดกันถึงขั้นชักปืนขู่หลายครั้งถึงขั้นยิงกันตายหรือง่ายๆแค่สั่งอาหารแล้วแม่ค้าทำมาให้ผิดก็ทะเลาะกันชนิดซะไม่มีใครยอมใครในที่ทำงานเองก็มีเรื่องราวหัวร้อนมากมายระหว่างเพื่อนร่วมงานหรือระหว่างเจ้านายกับลูกน้องบางคนเคยเป็นคนล่าเริงและตลกแต่พอเวลาหัวร้อนหรือโมโหมากๆกลับกลายเป็นอีกคนทันทีจะกลายเป็นคนที่ใจร้อนโวยวายชอบด่าและอาจมีลงไม้ลงมือด้วยเมื่อหัวร้อนบ่อยก็จะมีอาการโกรธก็ง่ายแถมหายก็ยากเรียกว่าเคยชินซึ่งไม่ใช่เรื่องที่น่าพิสมัยแน่จะทำยังไงดีเมื่อโกรธแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้หลายคนถามว่ามีวิธีแก้หรือเปล่าหัวร้อนบ่อยมากยิ่งหัวร้อนยิ่งร้อนหนักยิ่งหยุดไม่อยู่บางคนยอมรับเองว่าถึงตัวจะโตแต่วุฒิภาวะน่าจะโตไม่ทันอยากแก้ไขจังเลยจะแก้ยังไงดีมีคนแนะนำแบบไม่นึกถึงคนหัวร้อนเขาแนะนำว่าวิธีแก้หัวร้อนเหรอไปซื้อน้ำแข็งมาวางบนหัวดิพูดเสร็จคนพูดก็วิ่งอย่างไวเพราะเห็นท่าคนที่หัวร้อนเริ่มเห็นที่ระบายความร้อนแล้วยิ่งหัวร้อนๆอยู่ยังมาแนะนำแบบนี้แม่มันขึ้นความหัวร้อนสามารถทำร้ายหรือสร้างปัญหาให้กับเราปัญหาหัวร้อนจะแก้ได้ยากเมื่อเราไม่ยอมรับรู้ไม่ยอมเข้าใจความหัวร้อนของตัวเองคุณต้องมีความคิดก่อนว่าจะหยุดความหัวร้อนของตัวเองถ้าไม่มีความคิดที่จะหยุดวิธีไหนก็ไม่ได้ผลเพราะเมื่อมีอาการหัวร้อนหรืออาการโกรธจัดความโกรธจะเข้าครอบงำจนทำให้ขาดการยับยั้งเผลอพูดหรือทำในสิ่งที่ไม่ดีมากกว่าสิ่งที่ดีอยู่แล้วดังนั้นการรับรู้ถึงความหัวร้อนและแสดงออกอย่างเหมาะสมสามารถช่วยให้เรารับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือเรื่องที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าณขณะนั้นได้ก่อนและแก้ปัญหาบางอย่างได้ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถรับมือกับความหัวร้อนกันอย่างไรเพื่อที่จะช่วยแก้ปัญหาของตัวเองทำให้เรายังคงรักษาสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวและคนรอบข้างไว้ได้โดยไม่ถูกความหัวร้อนทำลายลงแล้วเราจะควบคุมความหัวร้อนหรือความโกรธได้ไหมคำตอบคือได้ค่ะเราสามารถปิดสวิตช์ความหัวร้อนหรือความโกรธได้ด้วยนะมาลองดูวิธีหยุดหัวร้อนกันไปคัดสรรวิธีลดความหัวร้อนมาเล่าสู่กันฟังที่นี้มาดูกันว่าวิธีไหนทำได้ง่ายสำหรับเราก็ลองนำไปปรับใช้กันดูค่ะวิธีแรกสังเกตสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่มักทำให้เราหัวร้อนความหัวร้อนเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุอาจเกิดได้จากโกรธคนอื่นถูกคนอื่นโกรธตัวเองหรือความโกรธที่ค้างมาจากอดีตถ้ามีอะไรมาสะกิดก็จะออกมาหรือความโกรธที่เป็นนามธรรมที่มาที่ไปอาจซับซ้อนอาจต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหากรู้ทันจะสามารถระงับได้ถ้าอยากควบคุมได้ต้องรู้ให้ได้ว่าหัวร้อนของเราย้ำนะคะหัวร้อนของเราไม่ใช่หัวร้อนของคนอื่นว่าเกิดจากสาเหตุใดวิธีการจะรู้เท่าทันคือจับสัญญาณเตือนของตัวเองให้ได้โดยสังเกตง่ายๆจากอาการทางกายของตัวเองเช่นการหายใจที่สั้นลงหายใจถี่มากขึ้นรวมถึงคำพูดก็เป็นสัญญาณเตือนรูปแบบหนึ่งว่าอารมณ์โกรธกำลังเข้าครอบงำหาสาเหตุหรือสถานการณ์นั้นให้พบการพบสถานการณ์หรือเหตุการณ์เสียแต่เนิ่นๆแล้วหยุดให้ทันหยุดให้ได้สถานการณ์จะไม่รุนแรงถึงขั้นหัวร้อนเรียกได้ว่ารู้เท่าทันแต่ถ้าหยุดหัวร้อนไม่ทันเพราะหัวร้อนแล้วสิ่งที่ต้องทำในเวลาโกรธคือการไม่พูดหรือปิดปากของคุณให้สนิทเพราะการไม่พูดในเวลาที่โมโหจะทำให้คุณมีสติมีเวลารวบรวมความคิดได้ดีขึ้นกว่าเดิมถ้าเริ่มรู้สึกมีอารมณ์โกรธขณะพูดกันต้องทำให้ตัวเองช้าลงเพื่อลดระดับระมัดระวังคำพูดมากขึ้นฟังอย่างตั้งใจและไม่ด่วนสรุปคิดก่อนตอบออกไปวิธีที่2ถ้าหยุดความหัวร้อนด้วยสมองไม่สำเร็จให้หยุดที่ตัวเรามีคนแนะนำว่าหยุดหัวร้อนให้ทำแบบนี้เวลาโกรธ
ค่อยๆนับ1 ถึง 100จนกว่าอารมณ์จะเย็นลงเคยลองทำค่ะถ้าหัวร้อนน้อยๆก็พอนับไหวแต่บางคนนับ1แล้ว100เลยบางคนนับ1 2 3ได้จนถึง100พอถึง100หัวก็ร้อนกว่าเดิมอีกหลายครั้งที่การระงับหัวร้อนด้วยสมองทำไม่สำเร็จณเวลานั้นจึงมีข้อแนะนำว่าให้หยุดที่ตัวเราด้วยการพาตัวเองออกไปจากสถานการณ์ตรงหน้าไม่พูดหรือทำอะไรต่อลองเดินออกไปอยู่ในที่เงียบๆคนเดียวหรือพาตัวเองออกไปหากิจกรรมอะไรก็ได้ที่เราชอบทำเมื่อหัวหายร้อนอารมณ์เย็นลงมีสติขึ้นแล้วค่อยกลับมาคุยกันใหม่ถ้าให้ดีขึ้นกว่าเดิมให้ไปคุยกันในสถานที่ใหม่ไม่ใช่บรรยากาศเดิมเพราะอารมณ์เก่าอาจฟุ้งขึ้นมาได้อีกวิธีที่3การฝึกระงับอารมณ์หัวร้อนหรืออารมณ์โกรธแบบเว้นระยะห่างทางจิตเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยฝึกระงับอาการหัวร้อนหรืออารมณ์โกรธเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการสังเกตและยับยั้งอารมณ์ที่กำลังเกิดขึ้นโดยไม่ต้องแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาหรือโต้ตอบตามอารมณ์ทันทีวิธีนี้ให้เวลาในการพิจารณาและคิดให้รอบคอบก่อนที่จะแสดงอารมณ์หรือโต้ตอบซึ่งช่วยลดการกระทำที่ควบคุมไม่ได้ทำให้เกิดการเข้าใจความรู้สึกของตัวเองและคนอื่นมากขึ้นการควบคุมอารมณ์ของตัวเองทำให้รู้สึกสงบและมั่นใจในการควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นในเวลาที่เหมาะสมการฝึกฝนเว้นระยะห่างทางจิตนี้อาจใช้เวลาและความพยายามสำหรับการใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรก็ตามการฝึกฝนนี้สามารถช่วยให้คุณควบคุมอารมณ์และสามารถแสดงการโต้ตอบได้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นหากพบว่าการควบคุมอารมณ์ยังเป็นเรื่องที่ยากอาจต้องขอความช่วยเหลือจากนักจิตวิทยาหรือผู้ให้คำปรึกษาที่ช่วยคุณในกระบวนการนี้ได้วิธีการที่3นี้จะมีการฝึกหาวิธียับยั้งการตอบสนองทางอารมณ์เริ่มต้นของเราต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเพื่อฝึกให้เรามีความเข้มแข็งอดทนต่อสถานการณ์หรือตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นได้ดีขึ้นมากขึ้นหากพบเจอสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันอีกหลังจากฝึกเปลี่ยนความสนใจและยับยั้งการตอบสนองเบื้องต้นของเราได้แล้วเราจะสามารถประเมินข้อมูลที่มีอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันได้อีกครั้งและตัดสินใจได้ว่าอะไรยังคงความสำคัญและอะไรคือสิ่งที่ไม่มีคุณค่าอีกต่อไปความจริงแล้วการหัวร้อนหรืออารมณ์โกรธเป็นอารมณ์ที่สามารถเกิดขึ้นและหายไปอย่างกระทันหันได้เป็นอารมณ์ที่แก้ง่ายที่สุดในบรรดาอารมณ์ทั้งหมดซึ่งอารมณ์เศร้าอารมณ์เสียใจหรืออารมณ์กลัวจะอยู่นานกว่าความโกรธเป็นธรรมชาติของชีวิตที่เกิดขึ้นได้เสมอเกิดขึ้นได้กับทุกคนส่วนจะส่งผลกระทบอย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลว่ามีวิธีการจัดการกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นรูปแบบไหนยิ่งรู้เท่าทันอารมณ์และควบคุมได้ก็จะลดความรุนแรงที่เกิดขึ้นได้เช่นกันแอดมินหาวิธีลดความหัวร้อนมาเล่าสู่กันฟังเป็นเพียงบางวิธีซึ่งยังมีอีกหลายวิธีที่น่าสนใจสามารถค้นหาได้จากแหล่งข้อมูลเอกสารต่างๆความโกรธก็เป็นแค่อารมณ์หนึ่งในชีวิตที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนแต่เมื่อเกิดอารมณ์โกรธแล้วต้องมีสติรู้เท่าทันรับมืออย่างชาญฉลาดอย่าปล่อยให้อารมณ์พาเราไปสู่สถานการณ์ที่เลวร้ายใส่ใจผู้อื่นให้มากขึ้นเพื่อลดอารมณ์ด้านลบในตัวเราเป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับคนที่กำลังพยายามปิดสวิตช์ความหัวร้อนของตัวเองอยู่นะคะขอให้ทำได้สำเร็จได้ผลอย่างไรก็เม้นต์มาบอกกันมั่งนะคะถูกใจกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินถ้าใช่กดแชร์สนใจคลิปต่อไปกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปคลิปหน้าจะหาเรื่องดีๆมาฝากอีกนะคะ